ดอกประยงลักษณะดอกเป็นเม็ดกลมๆก้านดอกแตกเป็นกิ่งก้านสาขาในก้านดอกหนึ่งๆจะมีดอกตั้งแต่20ถึง30ดอกดอกมีสีเหลืองอารามทั้งต้นเลยนะคะมองแล้วสะดุดตาตรึงตาให้มองอยู่กับดอกประยงดอกประยงที่หลังบ้านค่ะอยู่ในดินแตกดอกออกดอกมาเยอะมากเลยในหน้าร้อนนี้ย่าย่ามาแล้วจ้าสวัสดีค่ะวันนี้มารู้จักดอกประยงนะคะดอกมีสีเหลืองและมีกลิ่นหอมค่ะเป็นต้นไม้ของประเทศไทยนะคะมักพบตามป่าเบญจพรรณทั่วไปนิยมปลูกเป็นไม้ประดับบ้านประยงสามารถขึ้นได้ดีในสภาพดินฟ้าอากาศเกือบทุกชนิดและมีความอดทนต่อความแห้งแล้งได้ดีมากค่ะประยงมีใบสีเขียวเข้มและหนาเป็นมันนะคะเป็นแบบใบรวมกลุ่มใบหนึ่งๆจะประกอบด้วยใบย่อย5ใบใบหนาดอกหนาประยงขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดและการตอนกิ่งนี่ค่ะกิ่งขนาดนี้นะคะหากตอนกิ่งจะได้ลำต้นที่สวยงามเลยค่ะจะได้ต้นประยงที่ขนาดที่พอเหมาะพอดีเลยนะคะเพราะเติบโตแล้วนำไปปลูกเป็นไม้กระถางหรือปลูกลงดินแบบนี้ก็ได้ค่ะที่ปลูกลงดินอยู่กอนี้นะคะอายุประมาณ3ปีปีนี้ประยงออกดอกในหน้าร้อนหน้าร้อนนี้ดอกไม้เหลืองๆเต็มไปหมดเลยค่ะรวมทั้งดอกประยงด้วยลักษณะดอกประยงมีความพิเศษตรงที่เป็นเม็ดกลมๆนะคะซึ่งต่างกับดอกไม้ชนิดอื่นดูสิคะเนี่ยเม็ดกลมๆเกาะเต็มไปหมดเลยนี่คือความพิเศษหรือความที่ไม่เหมือนดอกไม้ชนิดอื่นนะคะในก้านดอกหนึ่งๆก็จะมีดอกตั้งแต่20ถึง30ดอกค่ะทุกดอกล้วนแต่มีสีเหลืองอารามเป็นสีเดียวกันทั้งต้นเลยค่ะประยงปลูกติดง่ายค่ะเพราะประยงทนต่อความแห้งแล้งแต่ย่าก็มีต้นเดียวนี้นะคะยังไม่ตอนกิ่งเลยค่ะนอกจากประยงจะเป็นพันธุ์ไม้ไทยแล้วนะคะเราก็ยังพบดอกประยงหรือต้นประยงในประเทศกัมพูชาจีนอินโดนีเซียพม่าไต้หวันเวียดนามและลาวประยงเป็นไม้อยู่ในสกุลเดียวกับลังสาดลองกองดอกมีกลิ่นหอมเย็นและส่งกลิ่นหอมไปไกลค่ะประยงเป็นไม้แดดค่ะเวลาลมพัดประยงสะบัดเล่นกับลมกลิ่นหอมจะโชยมาเข้าจมูกซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆนะคะนี่ก็เลยเที่ยงมาแล้วตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงเวลาลมพัดประยงจะมีกลิ่นโชยมาหอมเย็นชื่นใจค่ะเป็นพันธุ์ไม้โบราณดอกหอมอีกชนิดหนึ่งนะคะคนรุ่นย่าๆอาจจะรู้จักดอกประยงค่ะเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นดอกชนิดนี้ก็ไม่แปลกนะคะจะมีชื่อดอกประยงอยู่ในเพลงไทยสากลเพลงในสมัยก่อนนะคะเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้จักนะคะเด็กรุ่นใหม่ก็รู้จักแต่หน้าตาดอกแบบนี้ก็แล้วกันนะคะว่าเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหอมตลอดทั้งวันค่ะแม้กระทั่งแดดร้อนก็หอมค่ะย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย